สวัสดีครัสวัสดีคบรับผมนันนี้ครับสกายครับ รับบทเป็นชินรับบทเป็นเซนครับ เป็นยังไงคะกับชินผู้ซีที่สวดมนต์แล้วครับ ยังไงกับเรื่องนี้สองคนโคจร ก็กว่าจะผ่านกันมาได้ ครับ ก็น้ำตาแทบเลยครับผม ทำไมคะมันเหนื่อยขนาดไหน โอ้ โอ้โห ทุกอย่างครับ เอา ทั้งร่างกาย เอาเลือดเนื้อไปหมดแล้ว ร่างกายสมองจิตใจคือแบบทุกวันน่ะพี่ในการที่เราต้องตื่นมาถ่ายแต่ละวันและแต่ละซีนมันแบบ มันเรียกว่าหนักทุกซีนเนาะไม่ค่อยมีซีนชิวๆเท่าไหร่ ใช้พลัง ใช่ครับใช้พลังเยอะแล้วด้วยแบบพื้นฐานผมเป็นคนโล energy อยู่แล้วอ่ะ เราเป็นคน โอ้โหต้องฮึบขึ้นมาแบบสุดชีวิตอ่ะ ตอนนี้คือแบบนี่มาในร่างงานนี้หรือว่าชินคะ ร่างนันนี้ครับ ก็จะ แล้วถ้าเป็นชินอ่ะ เอา ก็น่าจะประมาณนี้ว่า เอาไม่ต่างกันแล้วนี่หว่า ของเราละคะสกาย มาคิด ครับก็ผมเป็นเซนนะครับ ก็ในเรื่องเนาะในเรื่องก็จะเลือดร้อนอารมณ์ร้อนครับแต่ในไทม์ไลน์ปัจจุบันในซีรีส์ก็คือนิ่งละ เราสองคนเจอกันเรื่องแรกเนาะ เรื่องแรกครับ เป็นไงบ้างคะ ก็ หมายถึงการทำงาน ครับก็ดีนะ ไปทำงานเลยเป็นไงบ้าง รู้สึกว่าซิงค์กันได้เร็ว ยังไง ครับหมายถึงแบบว่า อะไรทำลายกำแพง รู้สึกเจอกันแล้วแบบกำแพงมันบางมากเลย เออ มันแบบเหมือนลมพัดแล้วก็แตกได้แล้วลมพัดกำแพงก็แตกแล้ว คลิกกันขนาดไหน ไม่รู้ว่าเหมือนเราจริง ๆ เราเป็นอินโทรเวิร์ตเพื่อน ไม่รู้อะ จริงๆรู้สึกแบบเป็นคน energy ใกล้ๆกัน เออ ถ้าแบบเวลาเจอคนใหม่ๆแต่พอสนิทกันแล้วก็จะเป็นอีก energy หนึ่ง ตอนนี้คือเป็นเอ็นที่ไหนคะ ก็ตอนนี้ก็สนิทกันแล้วก็เปลี่ยน energy แล้ว ก็จะพุ่งมากขึ้นครับ ในเรื่องเราไฟกันขนาดไหนคะของวิทยาเขต คือถ้าสองวิทยาเขตเนี่ยคือเห็นหน้ากันไม่ได้ แต่ว่าเซนต์กับชินก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งต้องไปดูใช่ใช่ เราออกเข้าคาแรคเตอร์เราออกคาแรคเตอร์นี้แบบยากง่ายยังไงมันติดออกมาแบบ ไม่มีคำว่ายากเลยกับการออกจากคาแรคเตอร์เพราะว่าเรื่องนี้พอกลับบ้านปุ๊บหัวถึงหมอนปั๊บ ไม่ต้องนับ ใช่ ไม่ต้องนับแกะ คือถ้าผมเป็นชินคือแบบมันจะแบบยืนแบบสมมุติยืนหลังตรงอ่ะแต่พอเป็นอันนี้ปุ๊บคือคัดปุ๊บก็ไปเลยอ่ะคือไปเลย เป็นมัชเมลโล่ ใช่ คือไม่ยากแต่พอมันมีความไม่ยากแต่ตอนเขาไปเป็นมันก็ง่าย เพราะผมรู้สึกว่ามันพอมันรีเลทกันเยอะมันก็เลยแบบเอ้ยจับจุดได้ง่ายเลย เหมือนกัน เหมือนกันครับ เป็นหมอนก็ไปเลย ใช่ครับ ไปเลย ในกองมีแบบผู้ชมชายเยอะแยะมากเลยไหน ครับ ขอเบื้องหลังสนุกๆในกองมาแชร์หน่อย เบื้องหลังเหรอ เอามุมไหนดีอะ ความปวดความปั่นในกอง มันเยอะแต่ว่าให้สกายเล่าสักหนึ่งแล้วกันสักหนึ่ง เอาคนไหน ชี้มาสักคนเลย ตัวเองก่อน ของตัวเองเหรอจริง ผม ๆพวก เรียบ พวก ร้อ เรา ย อะวีรกรรมน้อย เพราะว่าไม่เคยได้พักเลย ใช่จะถ่ายทั้งวัน ไม่มีลื่นท่อนท่อนอะไรแบบเขา ไม่เคยมีจริงๆ พวกเราเท่ทั้งในจอและนอกจอ เป็นคนคูลๆเหมือนเท่ เอามีลื่นบ้างเล็กน้อยลื่นก่อนปิดกล้อง ๆยังไงนะ ลื่นซีนสำคัญเลยต้องวิ่งมาแบบหล่อๆเลย เรา เราแบบตั้งแต่ประตูนู่นเลย เรามาเป็นกลางแล้วกัน คือแบบมันเป็นซีนที่สอง 2 วิทยาเขตสองห้อง สองห้องกำลังจะแบบตีกัน แล้วกำลังจะซัดกันแล้วแบบเฮ้ยลุยแล้วผมต้องวิ่งเข้ามาห้าม หล่อมาแต่ไกลแล้วตอนนั้น ครับ จับภาพหล่อมาแต่ไกล ใช่ แต่ว่าบังเอิญพื้นเขาขัดมันไปหน่อยมันก็เลยหลุดเบรก หลุดโค้ง ลื่น สไลด์ เยอะเนี่ย นิดนึง ลื่นเยอะคนเนี้ยตอนตั้งเล่นชูตบาสก็ลื่น ไม่ลื่นอันนั้นตั้งใจ ไม่ เท้าเราดอกยางที่สุดเราหรือเปล่า จริงรองเท้มันไม่มีดอกยางเลย เราถึงไม่ลื่นอ่ะ อันนี้จริง นี่ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า ๆ หล่อลื่น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คือจริงๆไม่ได้พูดไม่เข้า ครับ เราแบบมิ้วไหม ผมไม่ค่อยพลาด เออ โอ้โห
มันจะชอบ มีเหรอ ชอบกระเด็นอะเวลาเราแบบเข้าซีนแอคชั่นด้วยกัน โอ้โหก็พี่ แล้วอันนี้ชอบกระเด็น ดูตัวผมกับตัวสกายดิ มันยังไงมันไม่เท่ากันตรงไหนครับพี่ดู คือผม ใช่ไหม สกายตัวอย่างหนา แล้วผมโดนสกายชนเนี่ยกระเด็นดิพี่ เราอินพอไว้กับ ตัวอย่างกระยักษ์ มากน้อยยังไงคะ อิมพอไวส์เรื่องนี้ก็มีประมาณหนึงนะ มีประมาณนึงครับ ครับ ก็เรียกได้ว่าบทอินพอไว้นั่นคือผ่านขายได้อะไรนะขายไปก็คือผ่านหมด ก็เล่นไปก่อน เล่นไปก่อน ได้ไม่ได้ก็ มันคือมันเป็นลำบากตอนเล่นต่อ เพราะมันต้องคอนติเนีย เทค แล้ว ต่อ คือ ไป มันจำไม่ค่อยได้ แล้วพี่ฝนพูดกับเขาก็จะวอลมาบอกพวกมึงเล่นให้เหมือนเดิมนะ เทคต่อไป อะไรประมาณนี้ใช่ แชร์ฉากที่น่าที่สุดเลยไหมคะแบบนี่แล้วเป็นฉากไหน สำหรับผม ส่วนใหญ่ คือฉากที่เข้ากับเพื่อน ใช่ ๆพวกมาร์คพาคินพวกฝาแฝดแล้วก็ไอพร้อมเลย เพราะอะไรทั้งการข ใช่เพราะอยู่กับพวกนี้ไม่ได้จริงผมตลกผมหลุดคือแล้วมันเป็นซีนแบบสำคัญอะซีนแบบเราต้องอยู่กับอารมณ์เราต้องอยู่แบบอยู่ในเส้นเรื่องอะแต่เจอพวกนี้คือแบบ ำ ยาก ต้องทึบ ยากใช่คือเข้ากับคนอื่นอะไรที่มันดราม่าหรือแบบแค่เครียดแค่ไหนอะสำหรับผมคือไม่ยากเลย แต่พอมาเจออะไรพวกเนี้ยไอซีนที่แบบเนี่ยมันคือมันความเป็นธรรมชาติของเขาอะมันทำให้เราหลุดง่าย คือรวมกันแล้วมันจะมีคนหนึ่งของทุกซีนเนี่ยมันจะมีคนปล่อยไก่มา1 คนเนี่ย ซึ่งก็คือ โอ้โหเยอะมีไก่เยอะนะที่เนี่ย ไก่เยอะแต่ว่าถ้าไก่เบอร์ต้นก็ต้องเป็นน้องพร้อมครับ เขาเป็นน้องเล็กสุดนะ เล็กสุดเหรอ เล็กสุดเฮ้ยเล็กสุดนะ ไม่แน่ใจ น่าจะเล็กสุด บอนนี่น่าจะเล็กสุด ว่าจะผ่านผู้ชาย ผู้ชายอ่ะใช่ เล็กสุด ใช่ ละเล็กสุดละ แต่น้องตั้งใจครับ แต่ว่า ใช่น้อง ด้วย เป็นคนตั้งใจมากเลยนะแบบผมรู้สึกถึงความตั้งใจของน้องอะ แค่ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมา คือ มันแค่เนเจอร์ธรรมชาติเขาเป็นคนแบบนั้น นึกออกเรื่องนึงคือมันจะเป็นซีนที่พร้อมต้องพูดอะไรสักอย่างคือพูดซัพพอร์ตผมอะไรสักอย่างนะแต่ว่าด้วยความที่แบบแล้วครั้นี้พร้อมเหมือนอาจจะพูดแบบเสียงหลงหรืออะไรแบบไม่ถูกใจแบบพุ่มกับเลยพุ่มกับจะแบบบอกให้พร้อมมาแก้คำพูดหน่อยแบบแก้หน่อยเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก่อนพูดแต่พอมันก่อนแอคชั่นอ่ะคือผมก็ยืนหน้าซีเรียสเลยนะแบบเพิ่งต่อยตีเสร็จยืนแบบจริงจังเลย ส่งอารมณ์ให้เต็มที่ ใช่แล้วพร้อมแบบก่อนพูดมันแบบมีแบบวอร์มเสียงแบบ อย่างเงี้ยแล้วผมก็คิดในใจมึงจะวอร์มด้วยไหม แต่มันตั้งใจอะมันตั้งใจ ให้คนเสียงที่ดูหนักแน่น แล้วพอ ใช่ แล้ว ใช่ พอตอนพูดอ่ะโอ้โหเสียงแบบมันไม่ธรรมชาติเลยพี่ออกมาแบบใหญ่เลยแบบโอ้โห โอ้ย แล้วผมก็แบบ ขำเลยมันก็ต้องทึบอะเนาะ แกว่าให้ผมเลยไอ้มาพายชินชัดเจนยืนอยู่ข้างหลังผมเนี่ย ไม่บางทีเล่นตัวโยกเนี้ย มันจะเก็บทรมานมากแต่คือบรรยากาศกองคือจริงจังนะ แต่มันจะมีอะไรอย่างเงี้ยในความจริงจังอะครับ ก็คือทำให้ว่าเรียกได้ว่าทำให้เราได้ผ่อนคลาย ใช่ผ่อนคลายในจังหวะที่ไม่น่าผ่อนคลายแล้วแหละ ค่ะแล้วสกายมีอะไรเล่าไหมคะ พาร์ทไหนครับ เบื้องหลังเบื้องหลัง เบื้องหลัง เบื้องหลัง เอาอะไรอีกันคิดก่อนหรืออะไรอีกันหรืออะไร อะไรที่เมื่อกี้ตัวเองบอกว่าของตัวเองแบบยากสุดในทีเทส ส่วนย่างผมส่วนใหญ่ผมกับสกาย เข้าด้วยกันตลอด 1 เทคผ่าน มืออาชีพอยู่แล้วเนาะ ขอโทษเราที่ผลรูดเล่นเนาะ เทคได้ใช้ได้ตลอด ใช่ ก็มีบ้างหรือเปล่านะจำไม่ได้ มีใช้ได้บ้าง โอเค มีอะไรจะใช้ไหมคะ ก็น่าจะประมาณเนี้ยก็ฟิลเลื่นทอดมันเนี่ยแหละครับ แต่คนนี้ชอบลื่นบ่อยล้มลื่น รองเท้ามันไม่ดี นอนแล้วรองเท้าพื้นก็ไม่ดีด้วย ใช่ เข้าได้ อะไรนะครับเข้าได้ครับ ไอ้อย่างฝากแล้วกันครับความสนุกนี้เบื้องหลังขนาดนี้แล้วเบื้องหน้าพูดอะไรบ้าง ครับ ก็ขอฝากพวกเราทุกคนด้วยนะครับ High School f r e n e m y มิตรภาพข้ามศัตรูครับออนในวันที่ 14 ตุลาคมนี้ครับทางไหนครับ คุณสกาย ทางช่อง GMM 25นะครับ เวลา 20:30 นะครับ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังแบบจัดเต็มครบทุกอรรถรสแบบอันคันนะครับ ได้ที่วิวครับ เวลา 4:30 เริ่มวันแรกวันที่ 14 ตุลาคมนี้ครับ ครับ โอเคครับขอบคุณครับ